다 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 오늘은 사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์เราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในกิจการบทที่4ข้อ12ด้วยกันนะครับ 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님이 당신에게 하나 되는 복을 พระ 주셨습니다. เจ้าทรงมอบพระพรหนึ่งเดียวให้แก่ท่าน 우리는 모든 사람들이 하나 되기를 원하는데요. มนุษย์ทุกคนต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ 안타깝게도 우리에게는 그 하나 되는 능력이 แต่ 없습니다. สิ่งที่น่าเสียดายคือมนุษย์ไม่มีความสามารถมากพอที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ 우리가 진정으로 가족끼리, 친구끼리, 서로 교인들끼리 하나 되는 방법은 어떤 방법이 있느냐? วิธีการที่ครอบครัวเพื่อนหรือในสมาชิกจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้จริงๆนั้นอยู่ในอะไร 오직 우리의 능력이 아닌 그리스도의 이름 앞에서만 가능한 줄 믿으시기 เรา 바랍니다. เชื่อครับว่ามันไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของเราแต่ทำได้โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ครับ 오늘 저와 여러분들이 고백을 했습니다. ทุกท่านครับวันนี้เราได้สารภาพไปแล้ว 천하 인간의 다른 이름으로 구원 얻을 이름을 주신 적이 없다. ว่าพระเจ้าไม่เคยมอบนามอื่นให้ในมนุษย์ทั่วใต้ฟ้านี้ 베드로의 마지막 นี่ 고백입니다. คือคำสารภาพสุดท้ายของเปโตรครับ 그 상황이 어떤 상황이냐? แล้วสภาพการที่เขาเป็นอยู่นั้นเป็นสภาพการแบบไหน 안진뱅이를 그리스도 이름으로 일으켰지요. เปโตรได้ทำให้คนง่อยลุกขึ้นยืนในพระนามของพระเยซูคริสต์ครับ 그 안진뱅이가 성전으로 들어가서 하나님을 แล้ว 찬송했습니다. คนง่อยนั้นก็เข้าไปในพระวิหารและสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า 그리고 나를 일으킨 그분이 그리스도라고 그리스도의 이름으로 나를 일으켰다고 แล้ว 증거했습니다. เขาก็เป็นพยานครับว่าเขาลุกขึ้นยืนได้โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 그때 많은 종교 지도자들이랑 힘 있는 사람들이요. และเราผู้ที่มีอำนาจและผู้ที่เป็นผู้นำของศาสนาครับ 그들을 감옥에 가두기로 했습니다. เขาตัดสินใจที่จะนำพวกเขาขังไว้ในคุก 근데 그들을 감옥에 가둘 만한 이유가 없는 거예요. แต่มันไม่มีเหตุผลมากพอที่จะให้ติดคุกครับ 그러나 지금 너무 사람들이 소요를 일으키니까 어쩔 수 없이 그들을 잡아들이려고 하는 แต่ 겁니다. เนื่องจากว่ามันเกิดความวุ่นวายในสังคมเขาก็เลยตัดสินใจที่จะจับพวกเขาเหล่านี้ติดคุก 그래서 그때 한 말이 뭐냐? แล้วสิ่งที่เขาพูดออกมาในตอนนั้นคืออะไร 베드로랑 요한을 두고 타협을 한 거예요. เขาก็เลยไปไกล่เกลี่ยกับยอห์นกับเปโตรครับ 그리스도 이름으로 말하지만 말고 그리스도 이름을 가르치지만 않으면 너희를 해방시켜 주겠다. ว่าตั้งแต่ตอนนี้ถ้าคุณไม่พูดในพระนามพระเยซูคริสต์ไม่เป่าประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เราจะไม่ให้ท่านทั้งหลายติดคุก 그때 베드로가 선포한 겁니다. แล้วเปโตรจึงสารภาพและเป่าประกาศแบบนี้ครับว่า 우리가 사람 말을 따르는 것이 맞느냐? 하나님의 말씀을 따르는 것이 맞느냐? ว่าสำหรับพวกเขาแล้วการที่เขาตามพระวจนะคำของพระเจ้าถึงจะถูกต้องหรือต้องตามคำพูดของมนุษย์ถึงจะถูกต้อง 천하 인간의 그 어떤 이름도 우리를 구원할 이름이 없다는 거예요. ไม่มีนามอื่นที่จะให้เราได้รอดเลยนอกจากพระนามของพระองค์ 근데 저와 여러분들은 그 이름으로 구원받아 오늘 이 자리에 앉은 겁니다. และในเวลานี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เพราะเราได้รับความรอดโดยผ่านพระนามของพระองค์ครับ 여러분 베드로가 죽음 앞에서 담대할 수 있는 이유가 뭐지요? ทุกท่านครับเหตุผลที่เปโตรสามารถหนักแน่นได้ต่อหน้าความตายคืออะไรครับ 저와 알고 있는 베드로는 연약하기 짝이 없는 사람인데 คนที่เปโตรที่อาจารย์รู้จักนั้นเป็นคนที่อ่อนแอมาก 그 베드로가 어느 날 담대해지기 시작했어요. ๆแต่วันหนึ่งเปโตรเริ่มหนักแน่นครับ 그 이유는 그 자신의 노력이 아닙니다. เหตุผลหรือจุดเริ่มต้นนั้นไม่ใช่ความสามารถหรือความพยายามของตัวเขาเองครับ 그리스도의 이름을 체험한 แต่ 거예요. เขามีประสบการณ์กับพระนามของพระเยซูคริสต์ 성령의 역사를 경험한 มี 겁니다. ประสบการณ์กับการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀의 권위를 체험한 거예요. และเขามีประสบการณ์กับฤทธานุภาพแห่งพระวจนะ 그 체험이 그 고백으로 그 능력으로 나타나는 และ 겁니다. ประสบการณ์นั้นเกิดขึ้นเป็นความเชื่อและเกิดขึ้นเป็นคำสารภาพของเขาครับ 그 모든 것이 그리스도의 이름인 줄 믿으시기 และขอให้เรา 바랍니다. เชื่อครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้และเป็นไปได้เพราะพระนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그 이름으로 나온 여러분들 오늘 승리하시기를 예수 그리스도 이름으로 เพ 축복합니다. ราะฉะนั้นขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ทุกท่านออกมาในพระนามของพระองค์นั้นจะมีชัยชนะในการนมัสการในวันนี้ 온 땅이 하나라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 จะแบ่ง 나누겠습니다. ปันพระวจนะโดยหัวข้อว่าทั่วทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ 여러분 이 땅에 하나의 비밀이 ทุก 있습니다. ท่านครับโลกใบนี้มีความล้ำลึกหนึ่งอยู่ 하나 되는 비밀을 말씀드리는 หรือความ 겁니다. ล้ำลึกของการที่เป็นหนึ่งเดียวกันได้ 그 하나 되는 비밀은 첫 번째로 และ 그리스도입니다. ความล้ำลึกนั้นอย่างแรกคือพระคริสต์ครับ 그리스도 안에 참 제사장, 참 왕, 참 선지자의 직분이 있지요. ในพระคริสต์นั้นมี3ตำแหน่งอยู่คือกษัตริย์แท้ผู้เผยพระวจนะแท้และปุโรหิตแท้
그 왕적 권위가 어디에서 나오느냐? และอำนาจของกษัตริย์นั้นมาจากอะไร 하나님의 말씀에서 나오는 มาจาก 겁니다. พระวจนะคำของพระเจ้าครับ 그 제사장적 권위가 어디서 나오느냐? และอำนาจของปุโรหิตนั้นเกิดขึ้นตอนไหน 저와 여러분들이 그리스도 이름으로 기도할 때 나오는 ใน 겁니다. ตอนที่เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ครับ 선지자적 권위가 어디에서 และ 나오느냐? อำนาจของผู้เผยพระวจนะจะเกิดขึ้นตอนไหน 여러분들이 현장에서 그리스도를 선포할 때 나오는 겁니다. จะเกิดขึ้นเมื่อเราเป่าประกาศพระคริสต์ในทุ่งนาของเราครับ 저와 여러분들이 그리스도인인데 เราเป็นคริสเตียนถูกไหมครับ 왜 현장에서 힘이 없느냐? แต่ทำไมเราถึงอ่อนแอล่ะครับ 이 말씀과 기도와 전도가 하나가 되지 않았기 때문에 เพ 그렇습니다. ราะพระวจนะการอธิษฐานและการประกาศนั้นไม่เป็นหนึ่งเดียวกันในเรา 교회에서만 듣는 말씀이 아니라 ไม่ใช่พระวจนะที่เราฟังแค่ในคริสตจักรครับทุกท่าน 교회에서 들은 이 말씀이 여러분들의 삶의 현장으로 이어질 때 แต่เมื่อพระวจนะที่เราฟังในคริสตจักรนั้นมันเชื่อมโยงเข้าสู่การดำเนินชีวิตในทุ่งนาของเรา 그 말씀의 능력이 나타나는 겁니다. ฤทธานุภาพแห่งพระวจนะถึงจะปรากฏออกมาครับ 그 말씀 붙잡고 기도할 때 และเมื่อเรายึดจับพระวจนะนั้นในการอธิษฐาน 여러분들이 죄에서 자유함 해방을 받는 거예요. เราถึงจะมีอิสรภาพจากความบาปครับ 그때 일어나는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไร 나를 통해서 새 생명에게 이 복음이 증거되는 겁니다. โดยผ่านเราข่าวประเสริฐนี้ถูกเป่าประกาศออกไปและเขาจะได้รับชีวิตใหม่ครับ 그것이 하나의 비밀입니다. นั่นคือความล้ำลึกของการเป็นหนึ่ง 또 하나는 뭔지 แล้ว 아십니까? อีกอย่างหนึ่งคืออะไรทราบไหมครับ 저와 여러분들은 하늘과 땅의 사이에 살고 있어요. เราดำเนินชีวิตอยู่ระหว่างฟ้าและแผ่นดินถูกไหมครับ 근데 대부분의 사람들은 แต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้ว 일반적인 사람들은 알기를 하늘은 그냥 눈에 보이는 하늘만 알고 있습니다. คนบนโลกใบนี้เขาเข้าใจและรู้แค่ว่าโลกใบนี้มีฟ้าชั้นเดียว 근데 성경 고린도후서 12장 1절에서 9절에 10절에 보면요. แต่ถ้าเราดูในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 12 นะครับ 바울이 얘기하기를 하늘은 새 하늘이 있는 겁니다. เปาโลพูดครับว่าฟ้านั้นมี3ชั้น 첫째 하늘이 있고 둘째 하늘이 있고 셋째 하늘이 있어요. มีฟ้าชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3ครับ 첫째 하늘은 우리 눈에 보이는 하늘이 첫째 하늘입니다. ฟ้าชั้นที่1ก็คือฟ้าที่เรามองเห็นได้ด้วยตานี้ 그 위로 보이지 않는 둘째 하늘이 있고 그 위로 셋째 하늘이 있는 거예요. และสูงขึ้นไปก็จะมีฟ้าชั้นที่2และชั้นที่3ที่ตาเรามองไม่เห็น 이 말씀을 듣는 저와 여러분들의 수준입니다. มันเป็นระดับของเราที่รับฟังพระวจนะครับ 그 어디 세상의 수준으로 첫째 하늘만 얘기하지 둘째 셋째 하늘을 โลก 얘기합니까? ใบนี้มีที่ไหนพูดถึงฟ้าในชั้นที่2และชั้นที่3ไหมครับ 그럼 눈에 보이는 하늘이 첫째 하늘이라면 둘째 하늘은 뭡니까? งั้นฟ้าชั้นที่1คือฟ้าที่ตามองเห็นได้งั้นชั้นที่2และชั้นที่3นะครับ 당연히 그 둘째 하늘은 첫째 하늘과 셋째 하늘의 사이에 있는 거예요. ชั้นที่2นั้นก็จะอยู่ระหว่างชั้นที่1และชั้นที่3 그래서 첫째 하늘이 눈에 보이는 งั้น 하늘이라면 ถ้าชั้นที่1คือฟ้าที่มองเห็น 맨 위에 높은 셋째 하늘은 하나님이 계시는 곳입니다. ชั้นที่3ก็จะเป็นชั้นที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ 그럼 그 사이에 둘째 하늘은 뭐냐? งั้นชั้นที่2ที่อยู่ระหว่างนั้นแหละครับ 그 둘째 하늘은요? ฟ้าชั้นที่2นี้นะครับ 우리가 알지 못하는 영적 싸움이 일어나는 곳이에요. คือสถานที่ที่สงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้น 여러분들이 다니엘서 10장 13절에서 14절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมดาเนียลบทที่10ข้อ12ถึง13นะครับ 다니엘이 기도할 때 ในตอนที่ดาเนียลอธิษฐาน 그 다니엘의 기도를 방해하는 사단이라는 존재가 있었어요. ก็มีตัวตนหนึ่งที่ชื่อว่าซาตานที่ขัดขวางการอธิษฐานของดาเนียลนี้ 그 사단이 다니엘의 기도를 방해한 겁니다. ดาเนียลทำการขัดขวางการอธิษฐานซาตานทำการขัดขวางการอธิษฐานของดาเนียลครับ 근데 그 다니엘을 도와서 사단과 싸운 자가 누구냐? 미가엘이라는 천사예요. แล้วผู้ที่ต่อสู้กับมารในชั้นที่2นั้นคือใครก็คือมิคาเอลที่เป็นทูตสวรรค์ 그때 그 장소가 둘째 하늘이에요. แล้วสถานที่แห่งนั้นคือฟ้าชั้นที่2 지금도 그 둘째 하늘에서는 영적인 싸움이 일어나고 있는 และ 거예요. จนถึงตอนนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นในฟ้าชั้นที่2นี้อยู่เหมือนเดิม 우리가 봤을 때 첫째, 둘째, 셋째 하늘이지 하나님 보시기엔 새 하늘 전부 하나님이 통치하시는 곳입니다. ในมุมมองของเราคือชั้นที่1 2 3ถูกไหมครับแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าคือทั้ง1 2 3นั้นอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าเหมือนกันครับ 그러니까 말씀과 기도와 전도가 하나, 셋인 것 같지만 하나이듯이 เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่พระวจนะการอธิษฐานและการประกาศนั้นอาจจะดูเหมือนเป็น3สิ่งแต่มันคือหนึ่งเดียวกัน 첫째, 둘째, 셋째 하늘이 전부 세 개인 것 같지만 하나인 ฟ้า 거예요. ชั้นที่1 2 3ก็อาจจะดูเหมือนแยกกันแต่มันคือหนึ่งเดียวกันครับ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 우리의 신분을 여기에서 확인을 해야 돼요. ตัวตนของเราก็ต้องค้นพบจากสิ่งนี้ครับ 우리는 누구의 것입니까? เราเป็นของใครครับทุกท่าน 하나님의 เรา 것이에요. เป็นของพระเจ้าครับ 왜냐? ทำไมครับ 우리가 그리스도의 것이기 때문에 เพราะ 그래요. เราเป็นของพระคริสต์ครับ 그
그 그리스도는 누구의 것이냐? และพระคริสต์นั้นทรงเป็นของใคร 하나님의 ทรง 것이에요. เป็นของพระเจ้าครับ 예수의 것이에요. เป็นของพระเยซูครับ 그 그리스도가 และพระเยซูผู้นั้น 우리를 자기의 것으로 삼았기 때문에 그리스도가 우리의 것이요 하나님이 우리의 것이 된 겁니다. ทรงยอมรับให้เราเป็นของพระองค์เราจึงเป็นของพระเจ้าเช่นกันครับ 감히 어떻게 우리 같은 피조물이 창조주와 하나가 될 수 있고 창조주의 것이 될 수 เรา 있습니까? ที่เป็นสิ่งทรงสร้างเราจะบังอาจเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระผู้สร้างได้ยังไงครับ 우리가 할 수 없는 것이기 때문에 하나님이 우리를 하나님의 것으로 그리스도가 우리를 그리스도의 것으로 삼아 주신 เพราะเรา 거예요. ทำเองไม่ได้พระเจ้าจึงให้พระคริสต์กับเราและให้เรานั้นเป็นของพระคริสต์เพื่อที่เราจะเป็นของพระเจ้าครับ 마태복음 13장 45절 46절에 보면요. 이 천국의 비유인 진주 얘기가 ถ้า 나옵니다. เราดูในมัทธิวบทที่13ข้อ45นะครับจะมีคำอุปมาเกี่ยวกับไข่มุกครับ 근데 그 진주보다 더 중요한 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าไข่มุกนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 그 진주를 산 진주 장사예요. คือคนพ่อค้าที่ไปหามุกครับ 거기서 진주는 믿는 자요 진주 장사는 그리스도예요. ไข่มุกในหน้าที่นี้บ่งบอกถึงผู้เชื่อ และพ่อค้านั้นบ่งบอกถึงพระเยซูคริสต์ครับ 진주 장사가 진주를 산 겁니다. คนพ่อค้าที่ขายไข่มุกเขาก็ต้องไปหาไข่มุกครับ 진주를 사는 사람을 진주를 파는 사람을 진주 장사라 그래요. และคนที่ซื้อขายไข่มุกเราก็เรียกว่าเป็นพ่อค้าขายมุก 사과를 파는 사람한테 진주 장사라고 할 수가 ค 없죠. นที่ขายแอปเปิลเราจะไปบอกเขาไหมครับว่าคุณคือพ่อค้าขายไข่มุก 그리스도를 믿기로 작정된 자를 찾아서 그리스도를 믿는 자를 찾아 세운 그 그리스도가 그리스도를 믿는 사람에게는 그리스도의 것입니다. เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่พระคริสต์ทรงไปหาเขาและพวกเขาทั้งหลายเชื่อในพระคริสต์เขาคนนั้นแหละครับคือคนของพระคริสต์ 그것을 이 그리스도를 흉내낸 자가 누구냐? 그게 바로 และ 사단입니다. ผู้ที่ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นพระคริสต์คือใครนั่นคือซาตานครับ 사단은 모방의 천재예요. ซาตานเป็นอัจฉริยะในการหลอกลวงนะครับ 사단이 하는 모든 일은 하나님으로부터 흉내낸 겁니다. ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซาตานทำคือการลอกเลียนแบบพระเจ้าครับ 그리스도 안에 말씀과 기도와 전도가 있다면 ถ้าในพระคริสต์มีพระวจนะมีการอธิษฐานและมีการประกาศ 사단 안에는 뭐가 있느냐? ในซาตานมีอะไรครับ 거짓이 있고 욕심이 있고 มีการหลอกลวงมีความโลภ 우상이 และ 있어요. มีรูปเคารพครับ 거짓이 뭐냐? การหลอกลวงนั้นคืออะไร 죄의 시작, 타락의 시작은 거짓으로부터 จุด 시작됐습니다. เริ่มต้นของความบาปจุดเริ่มต้นของความเสื่อมนั้นมาจากการหลอกลวงครับ 그래서 거짓은 곧 죄요 타락이에요. เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นการหลอกลวงนั้นคือความเสื่อมและคือความบาปครับ 욕심은 뭐냐? และความโลภล่ะครับคืออะไร 욕심은 죽음입니다. ความโลภนำไปสู่ความตายครับ 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성한즉 사망을 낳는다 그랬어요. เพราะมีความโลภจึงเกิดความบาปและความบาปนั้นนำไปสู่ความตาย 여러분 욕심 부리면 죽는 ท่าน 겁니다. ครับถ้าเราโลภมากเราตายนะครับ 욕심이 뭡니까? ความโลภคืออะไรครับ 내 것은 소중하게 여기는데 남의 것을 소중하게 여기지 않는 거 그것도 เพราะ 욕심이에요. หนึ่งในความโลภคือสิ่งที่เป็นของเราคิดเราหวงแหนแต่สิ่งของคนอื่น เราใช้มั่วซั่วนั่นแหละครับโลภ 우리 여기 젊은 친구들은요. เราวัยรุ่นที่นั่งอยู่ตรงนี้ 어른들이 여러분들한테 뭔가를 베풀어 주면 เวลาผู้ใหญ่แบ่งปันอะไรให้กับเรา 감사할 줄 알아야 เราต้อง 돼요. ขอบคุณเป็นครับ 당연히 감사해야 แล้ว 돼요. มันต้องขอบคุณด้วย 그렇지 않고 감사하지 않는 건 그건 การที่เรา 욕심이에요. ไม่ขอบคุณในสิ่งที่เราได้มานั่นแหละครับโลภ 내 것을 소중하게 여기듯이 남의 것도 소중하게 여기게 되는 ถ้าเรา 거예요. ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นของเรา เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นของคนอื่นด้วยเช่นกัน 그다음에 우상은 뭡니까? แล้วรูปเคารพคืออะไรครับ 우상은 헛된 거예요. รูปเคารพคือสิ่งที่เปล่าประโยชน์ครับ 그래서 결국은 เพราะฉะนั้นท้ายที่สุด 제 두 번째 죽음이라는 불못에 빠질 수밖에 없는 ก็ต้อง 거예요. ลงไปในบึงไฟนรกที่เป็นความตายครั้งที่สอง 그래서 여러분 거짓은 악한 겁니다. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับการหลอกลวงหรือคำโกหกนั้นคือสิ่งที่ชั่วร้ายครับ 욕심은요 ความโลภนะครับ 악한 것보다는 병든 거예요. อาจจะไม่ได้เรียกว่าชั่วร้ายแต่เรียกว่าป่วยครับ 여러분들이 뭔가에 욕심을 부린다 그러면 병들어 있는 ถ้าเราโลภ 거예요. ในบางสิ่งบางอย่างนั่นหมายความว่าเราป่วยครับทุกท่าน 그럼 우상을 섬기는 건 뭐냐? งั้นการที่เรานมัสการรูปเคารพล่ะครับคืออะไร 그건 헛된 겁니다. เปล่าประโยชน์ครับ 그래서 여러분들이 사단을 통해서 이 세상이 보여줘야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นโดยผ่านซาตานเราต้องมองเห็นโลกใบนี้ชัดเจน 그다음에 사명입니다. ต่อมาอย่างที่3คือหน้าที่ครับ 하나님이 믿는 저와 여러분들에게 사명을 พ 주셨어요. ระเจ้าทรงมอบหน้าที่ให้กับเราที่เป็นผู้เชื่อครับทุกท่าน 그 사명의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของหน้าที่นั้นคืออะไร 하나님이 우리를 부르신 거예요. คือการที่พระเจ้าทรงเรียกเราครับ
우리를 부르셔서 พระเจ้าทรงเรียกเรา 우리의 삶의 현장으로 보내시는 거예요. และทรงส่งออกไปในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา 근데 부르셔서 그냥 보내는 것이 และ 아니라 พระเจ้าไม่ได้เรียกมาปุ๊บแล้วพระเจ้าส่งออกเลย 우리를 부르셔서 แต่พระเจ้าทรงเรียกเราแล้ว 보내시기 전에 우리에게 먼저 주시는 ก่อน 거예요. ที่พระเจ้าจะส่งออกพระเจ้าจะทรงมอบให้กับเราก่อนครับ 여러분들에게 뭘 주셨습니까? พระเจ้ามอบอะไรให้เราครับ 여러분들 못 느끼십니까? ทุกท่านรู้สึกได้ไหมครับ 하나님은 여러분들을 부르시고 보내시기 전에 반드시 주시는 게 있어요. ก่อนที่พระเจ้าจะส่งเราออกไป ในตอนที่พระเจ้าทรงเรียกเราแล้ว มีสิ่งที่พระเจ้าจะมอบให้กับเราอย่างแน่นอนครับ 그게 바로 말씀입니다. นั่นคือพระวจนะครับ 여러분들이 진짜 이 말씀의 가치를 안다면 ถ้าทุกท่านรู้ถึงคุณค่าของพระวจนะนี้จริง 반드시 이 말씀은 아까 말씀드린 것처럼 기도와 연결되게 돼 있어요. ๆ และพระวจนะนี้ก็จะเชื่อมโยงกับคำอธิษฐานเหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ 그건 전도가 증거로 나타나게 돼 있는 และ 겁니다. การประกาศจะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานอย่างแน่นอนครับ 이 말씀은 세상이 주는 것과는 가치가 다른 พระ 거예요. วจนะมีคุณค่าที่แตกต่างจากโลกครับทุกท่าน 하나님이 하나님 자신을 우리에게 주시는 เพราะมัน 거예요. คือการที่พระเจ้าทรงมอบตัวพระองค์เองให้กับเรา 그 어떤 말씀이든 และไม่ว่าจะเป็นพระวจนะแบบไหนก็ตาม 성경을 통해서 주시는 말씀은 그리스도에 관한 말씀이요. พระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้โดยผ่านพระคัมภีร์นั้นเป็นพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 그 말씀은 곧 하나님의 모든 것이라는 사실을 믿으시기 และขอให้เรา 바랍니다. เชื่อครับว่าพระวจนะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างของพระเจ้า 하나님이 우리를 부르셨던 것은 복된 것 중에 가장 복된 거예요. เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั้นเป็นพระพรเหนือพระพรครับ 우리에게 주신 건 뭘 주셨느냐? 말씀이라는 평안을 주신 และ 거예요. พระเจ้าทรงมอบอะไรให้กับเราทรงมอบสันติสุขที่ชื่อว่าพระวจนะให้กับเรา 그래서 제가 말씀드렸지 않습니까? เหมือนกับที่เพิ่งพูดไปนะครับ 말씀을 들을 수 있다면 여러분들은 치유받은 겁니다. การที่เราสามารถรับฟังพระวจนะได้นั่นหมายความว่าเรารับการเยียวยา 여러분들이 말씀이 안 들린다면 치유받아야 되는 ถ้า 겁니다. เราไม่ได้ยินพระวจนะเราต้องรับการเยียวยาครับ 그래서 그 말씀의 결과는 뭐냐? 평안한 และ 거예요. ผลลัพธ์ของพระวจนะนั้นคือสันติสุขครับ 그리고 우리를 현장으로 보내신다? และพระเจ้าส่งเราออกไปในทุ่งนา 그거는요. สิ่งนี้นะครับ 그냥 참된 거예요. คือสิ่งที่เป็นของจริงหรือแท้จริงครับ 그래서 우리를 부르셨다는 얘기는 우리를 선택하셨다는 거예요. การที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงเลือกเรา 우리에게 주셨다는 것은 우리로 하여금 고백하게 하신 거예요. และการที่พระเจ้ามอบให้กับเรานั่นหมายความว่าพระเจ้าให้เราสารภาพ 하나님이 우리를 선택했으면 그 선택에 감사함으로 고백해야죠. พระเจ้าเลือกเราแล้ว เราก็สารภาพออกมาด้วยการขอพระคุณในการทรงเลือกของพระเจ้า 근데 그 고백은 고백으로 끝나는 것이 아니라 แล้วคำสารภาพนั้นจะไม่จบลงที่คำพูดเท่านั้นครับ 내가 선택을 하나님으로부터 받았으니까 이제 우리가 하나님을 감히 선택하는 겁니다. แต่เพราะเราได้รับการทรงเลือกแล้ว เราสารภาพแล้วเราเลือกพระเจ้าได้ 이 안에 복된 거, 평안한 거, 참된 모든 것이 있는 거예요. ในนี้มีทั้งพระพรมีทั้งสันติสุขมีทั้งของจริงมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ 이 말씀을 가지고 오늘 본문을 잠시 설명을 하면요. แล้วขออธิบายพระวจนะในหลักในวันนี้นะครับโดยผ่านบทนำนี้ 오늘 1장 1절에 보니까 พอเรา 11장 1절에 보니까 ดูในบทที่ 11 ข้อ 1 นะครับ 온 땅의 언어가 하나요 말이 하나였더라 했습니다. เขียนไว้แบบนี้ครับว่าคนทั่วโลกพูดภาษาเดียวกัน และมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน 이게 우리 역사의 นี่ 시작입니다. คือจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ครับทุกท่าน 그러면 우리가 여러분 보시다시피 반드시 통역을 통해서만 지금 우리가 소통이 되고 있잖아요. เหมือนกับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้ต้องผ่านล่ามเราถึงจะคุยกันรู้เรื่องถูกไหมครับ 중요한 것은 원래는 그렇지 않았다는 แต่ 겁니다. ที่สำคัญคือตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ 말도 하나요, 언어도 하나요, 말도 하나였다는 ภา 거예요. ษาก็เป็นภาษาเดียวกัน และสำเนียงก็ศัพท์สำเนียงเดียวกัน 그래서 여러분들은 우리의 시작을 아셔야 돼요. เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องรู้จักจุดเริ่มต้นของท่านเองครับ 우리의 최초의 시작은 아담의 시작이었어요. จุดเริ่มต้นของเราเริ่มต้นมาจากอาดัม 아담의 원죄 이후 두 번째 새로운 시작은 누구냐? 노아의 และ 아들들이었어요. โดยผ่านบาปดั้งเดิมที่อาดัมทำไปนั้นจุดเริ่มต้นใหม่นั้นกลายเป็นโนอาห์และลูกหลานของเขา 근데 우리가 진짜로는 뭡니까? แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราเริ่มต้นจากอะไรครับ 계속해서 시대적으로 바뀌어 가지만 ในทุกยุคสมัยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น 변하지 않는 시작은 แต่จุดเริ่มต้นที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 하나님이에요. พระเจ้าครับ 방주로 표현되는 그리스도예요. คือพระคริสต์ที่ถูกอธิบายออกมาเป็นเรือในยุคนั้น 처음부터 영원부터 시작한 거예요. เป็นการเริ่มต้นตั้งแต่นิรันดร์กาลครับ 그래서 여러분 우리가 그리스도를 얘기할 때 알파요 오메가라고 얘기하지 않습니까? เวลาเราพูดถึงพระคริสต์เราก็จะพูดว่าพระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้าถูกไหมครับ 그 알파요 오메가 할 때 시작과 끝이 되기보다는 คำว่าอัลฟาและโอเมก้าอาจจะไม่ได้พูดเสมอว่าเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบ 알파가 시작이라면 ถ้าอัลฟาเป็นจุดเริ่มต้น 오메가는 완성입니다. โอเมก้าคือสมบูรณ์ครับ
สำเร็จสมบูรณ์ 하나님께서 그리스도를 시작해서 그리스도로 완성시키신 นั่น 거예요. หมายความว่าพระเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยพระคริสต์และทรงให้ทุกอย่างสมบูรณ์โดยพระคริสต์ 저와 여러분들은 이 과거의 역사를 알고 있어야 เราต้อง 돼요. รู้ถึงประวัติศาสตร์ในอดีตนี้ครับทุกท่าน 여러분, ทุกท่านครับ 여러분들의 과거, 우리의 과거는 뭔 줄 아십니까? อดีตของเราอดีตของพวกเราคืออะไรทราบไหมครับ 역사입니다. ประวัติศาสตร์ครับ 그럼 반대로 미래는요? งั้นพูดตรงข้ามครับและอดีตล่ะครับ อ 미스테리, นาคตล่ะครับเป็นสิ่งที่เป็นมิส t ท r y หรือเปล่า 비밀입니다. มันคือความลับครับ 우리가 한 번도 가보지 않은 미래를 알 수 있는 방법은 การที่เราจะรู้จักอนาคตที่เราไม่เคยไปได้เลยได้คือ 과거에 대해서 확실히 알고 과거에 대한 충분한 이해가 있을 때 우리가 미래를 볼 수 있는 ใน 거예요. ตอนที่เรารู้อดีตชัดเจน รู้และเข้าใจในอดีตชัดเจน เราถึงจะรู้จักวันนี้และอนาคตได้ครับ 또 저와 여러분들이 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 역사를 알아야 ต้องรู้จักประวัติศาสตร์ 오늘을 알고 미래를 알 수 있는 거예요. เราถึงจะรู้จักวันนี้และอนาคตครับ 그래서 이 바벨탑 이전까지의 상황은 어땠고 지금 바벨탑 상태는 어떤 상태냐? และสภาพก่อนหอบาเบล และสภาพของหอบาเบลในวันนี้เป็นสภาพแบบไหน 여러분 이 땅의 시작의 문제는 뭐냐면요 소통이에요. ทุกท่านครับปัญหาบนโลกใบนี้เนี่ยคือการสื่อสารนะครับ 여러분들의 개인적인 삶에서 보면 가장 문제되는 것이 뭐냐면 소통입니다. เพราะว่าถ้าเราดูปัญหาส่วนตัวของเราเนี่ยปัญหาที่เริ่มต้นทุกอย่างเริ่มจากการสื่อสารทั้งสิ้นครับ 여러분들의 삶 속에서 하나님과의 소통, ชีวิตในชีวิตของเราการสื่อสารระหว่างเรากับพระเจ้า 여러분 자신과의 소통, การสื่อสารระหว่างตัวเราเอง 여러분의 이웃과의 소통이 얼마만큼 돼 있느냐예요. และการสื่อสารระหว่างเรากับเพื่อนบ้านมันมีมากน้อยขนาดไหน 소통이 되고 안 되느냐가 สื่อสารได้หรือไม่ได้ 그 소통을 어떻게 회복시키느냐가 중요한 และรื้อ 겁니다. ฟื้นการสื่อสารนั้นยังไงสิ่งนี้สำคัญครับ 바벨탑 사건 이전에도요 ก่อนเหตุการณ์หอบาเบลนะครับ 늘 소통이 문제였어요. การสื่อสารเป็นปัญหาเสมอครับ 그러니까 실제적인 소통이 문제가 오기 시작한 거는 바벨탑 이후서부터 소통의 문제가 오기 시작한 겁니다. แน่นอนครับว่าปัญหาของการสื่อสารที่เริ่มต้นจริงๆ คือหลังจากเหตุการณ์หอบาเบล 여러분 우리는요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะค 이 รับ 바벨탑 사건을 통해서 โดยผ่านเหตุการณ์หอบาเบลนี้ 하나의 언어요 하나의 말이 흩어져서 ภาษาเดียวกันสำเนียงเดียวกันกระจายออกจากกัน 혼잡하게 만든 이 바벨탑 사건을 통해서 우리가 회복해야 될 것은 뭐냐 และ 소통입니다. เกิดการวุ่นวายสิ่งที่เราต้องรื้อฟื้นและเรียนรู้โดยผ่านเหตุการณ์นี้คือการรื้อฟื้นการสื่อสารครับ 근데 이 창세기 11장에서 흩어졌던 이 불통이 언제 소통이 되느냐? แล้วการสื่อสารที่ถูกกระจายออกไปหรือไม่สามารถสื่อสารกันได้เนี่ยได้รับการรื้อฟื้นตอนไหน 사도행전 2장 오순절 날이 임했을 때 그때 소통이 되기 ใน 시작합니다. กิจการบทที่2ครับเมื่อวันเพนเทคอสต์มาถึงและพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาการสื่อสารถึงได้รับการรื้อฟื้นจริงๆครับ 아무리 부부지만 불통이 되면 하나가 될 수 없지요. ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาที่อยู่กันมานานแค่ไหน ถ้าเขาสื่อสารกันไม่รู้เรื่องก็ไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ 부모 자식지간에도 소통이 안 되면 하나가 될 수 없지요. พ่อแม่กับลูกถ้าสื่อสารกันไม่ได้ก็ไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ 언제 하나가 될 수 있습니다. แล้วเป็นหนึ่งเดียวกันได้ตอนไหน 그때가 소통이 될 때가 하나 될 수 있는 때입니다. ในตอนที่สื่อสารกันได้ครับถึงจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ 근데 우리는 같은 상황에서도 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในสถานการณ์เดียวกันนะครับ 똑같은 상황인데서도 악한 사람은 악한 사람과 만나고 อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าเป็นคนที่ชั่วร้ายเขาก็จะอยู่รวมกันกับคนที่ชั่วร้ายครับ 선한 사람은 선한 사람끼리 모여요. คนที่ดีเขาก็จะรวมกันแค่กลุ่มของคนที่ดี 이유가 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไรทราบไหมครับ 선과 악은 같이 할 수 없기 때문에 그렇습니다. เพราะชั่วและดีไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ 그래서 이 하나가 되어야 되는 이때 이제 문제가 뭐냐? 그 하나 된 그것 때문에 하나 되지 않았는데 실제적으로 하나 안 됐는데 하나 되기 위해서 사람들이 죄를 짓기 시작해요. แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นครับคือ พวกเขาไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่พวกเขาดิ้นรนที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันปัญหาจึงเริ่มเกิดขึ้นครับ 그래서 2절에 보면 동방으로 옮겼다라고 얘기를 합니다. เพราะฉะนั้นในข้อที่2ก็เลยเขียนไว้แบบนี้ครับว่าเมื่อย้ายไปทิศตะวันออก 그래서 성경에서 에덴의 동쪽을 의미할 때는요. ทุกท่านครับเวลาพระคัมภีร์พูดถึงทิศตะวันออกของเอเดนนะครับ 죄를 짓는 จะ 상징입니다. เป็นสัญลักษณ์ของการทำบาปครับ 여러분 죄가 뭐냐? ทุกท่านครับบาปคืออะไรครับ 에덴이랑 멀어지는 것이 죄예요. คือการออกห่างจากเอเดนมากขึ้นนั่นแหละครับบาป 에덴은 하나님이 기쁨이 있는 곳으로 만들어 놓은 곳인데 เอเดนคือสถานที่ที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้มีความสุขร่วมกับพระเจ้า 여러분이
하나님으로부터 기뻐하는 것에서 멀어지는 그것이 죄예요. และการที่เราแยกออกจากสิ่งที่ยินดีอยู่ในพระเจ้านั่นแหละครับคือบาป 그 죄를 지은 사람이 동쪽으로 자꾸 옮겨져 간다 이거예요. และคนบาปเหล่านั้นก็จะย้ายไปอยู่ทิศตะวันออกมากขึ้นเรื่อย 가인이 그랬고 ๆคาอินเป็นแบบนั้นครับ 앞으로 나올 롯이 그랬어요. แล้วโลดก็เป็นแบบนั้นครับ 죄를 지을 때마다 동쪽으로 옮긴 ทุก 거예요. ครั้งที่ทำบาปเขาก็ย้ายไปทางทิศตะวันออกมากขึ้น 그래서 에덴의 동쪽의 상징은 뭐냐? 죄를 짓는 거예요. เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของการบ่งบอกถึงทิศตะวันออกของเอเดนนั้นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความบาปครับ 그래서 그 죄를 지은 동쪽에서의 삶은 어떤 삶이냐? แล้วชีวิตที่ทำบาปอยู่และอยู่ทางทิศตะวันออกนั้นเป็นชีวิตแบบไหน 오늘 본문에 보니까 서로 말하되 พอเราดูในข้อพระคัมภีร์วันนี้นะครับพวกเขาพูดกันว่า 다시 말하면 하나님과 관계없이 자기들끼리 인간들끼리만 모여서 사는 걸 의미하는 거예요. หรือมีความหมายแบบนี้ครับว่าพวกเขาพูดคุยกันโดยไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า 여러분 คุยกันเอง 사람들끼리 모여서만 살면요 반드시 문제가 오게 돼 ทุกท่าน 있습니다. ครับถ้ามนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแค่มนุษย์เองนะครับมีปัญหาแน่นอนครับ 하나님을 떠나서 존재할 수 없는 것이 인간이에요. เพราะมนุษย์เป็นตัวตนที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ถ้าแยกขาดจากพระเจ้า 하나님을 떠난 사람들이 하는 일이 뭐냐? แล้วผู้คนที่แยกขาดจากพระเจ้าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นคืออะไร 돌을 벽돌로 만들고 เอาอิฐครับมาสร้าง 진흙을 역청으로 만들어요. และใช้ยางมะตอยต่างปูนครับ 자기들끼리 열심히 해서 발전시킵니다. และใช้ความพยายามของพวกเขาในการสร้างผลที่ความสำเร็จ 나중에는 어느 정도로 발전시키느냐? แล้วพัฒนาไปถึงขนาดไหนครับ 성과 대를 쌓았다 그랬어요. เขาสร้างเมืองและหอคอยครับ 성은 뭘 의미하는 거냐? แล้วเมืองในที่นี้บ่งบอกถึงอะไร 정치 경제를 의미하는 거예요. บ่งบอกถึงการเมืองและเศรษฐกิจครับ 배는 무엇을 의미하는 거냐? แล้วหอคอยนั้นบ่งบอกถึงอะไร 종교를 의미하는 บ่ 거예요. งบอกถึงศาสนาครับ 그러니까 정치, 경제, 종교를 하나로 만들겠다는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นพวกเขาตั้งใจที่จะให้การเมืองเศรษฐกิจและศาสนาเป็นนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน 지금 이 세상에 보이지 않는 힘을 가진 자들이 하는 일이 뭐냐? แล้วสิ่งที่คนบนโลกใบนี้ที่มีอำนาจ พวกเขากำลังทำอยู่คืออะไรครับ 정치, 경제, 종교를 통합시켜서 단일 정부, 통일 정부를 만들겠다는 เขาพ 거예요. ยายามที่จะสร้างให้การเมืองเศรษฐกิจและศาสนานั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน และสร้างให้เป็นประเทศหนึ่งเดียวครับ 그 시작이 언제냐? และจุดเริ่มต้นนั้นมาจากไหน 바로 창세기 11장 오늘의 본문에서부터 시작된 겁니다. เริ่มตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ 11 ในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้แล้วครับ 이때 하나님께서요 강림을 하신다 그랬어요. แล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงเสด็จลงมาครับ 여호와 하나님께서 강림하실 때가 언제냐? แล้วเมื่อใดครับที่พระเจ้าพระยาเวห์ทรงเสด็จลงมา 심판하실 때 하나님은 이 땅에 강림을 하셔요. พระเจ้าจะทรงเสด็จลงมาในตอนที่พระเจ้าจะทรงพิพากษาครับ 이 바벨탑에 심판을 하시기 위해서 하나님께서 내려오신 거예요. เพื่อที่พระเจ้าจะทรงพิพากษาหอบาเบลพระเจ้าจึงเสด็จลงมา 앞으로 있을 소돔 땅에 하나님이 이제 강림하시는 แล้ว 겁니다. ในอนาคตที่จะพูดถึงโซโดมนะครับพระเจ้าก็เสด็จลงมาเช่นกัน 그럼 심판하실 때만 하시는 것이 아니라 งั้นไม่ได้มีเพียงแค่ช่วงเวลาที่พระเจ้าจะพิพากษาเท่านั้นครับที่พระองค์ทรงเสด็จลงมา 하나님이 기뻐하시는 단을 쌓을 때도 하나님은 강림하시는 거죠. ในตอนที่สร้างแท่นบูชาที่นมัสการพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงเสด็จลงมาเพราะพระองค์ทรงปิติยินดีครับ 노아가 배에서 나와서 처음 한 것이 단을 쌓은 거예요. สิ่งแรกที่โนอาห์ทำหลังจากออกมาจากเรือคือการสร้างแท่นบูชาครับ 아브라함은 하나님을 알고 나서 가는 곳마다 단을 쌓았어요. สำหรับอับราฮัมแล้วหลังจากที่เขาได้รู้จักกับพระเจ้าจริงๆ เขาไปที่ไหนเขาก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น 야곱은 자식 요셉이 살았다는 소식을 듣고 이동하기 전에 먼저 단을 쌓았어요. ยาโคบครับสำหรับยาโคบแล้วเมื่อเขาได้ข่าวว่าลูกชายของเขายังไม่ตาย ก่อนที่เขาจะออกเดินทางเขาสร้างแท่นบูชานมัสการพระเจ้าก่อนครับ 하나님은 그 자리에 기쁨으로 내려오실 수밖에 없는 และ 거죠. พระเจ้าก็จะทรงเสด็จลงมาอยู่ร่วมกับเขาด้วยความยินดี 그러니까 여러분 심판받을 때 내려오신다 했어요. เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่พูดไปครับพระองค์เสด็จลงมาตอนพิพากษา 여러분 사람이 아무리 바벨탑을 많이 쌓아봤자 ทุกท่านครับไม่ว่ามนุษย์เนี่ยจะสร้างหอบาเบลสูงแค่ไหนก็ตาม 아무리 높이 쌓아봤자 ไม่ว่าจะสูงขนาดไหนก็ตาม 하나님이 내려오셔야 돼요. พระเจ้าต้องลงมาครับ 대지 하늘보다 높이 쌓을 수는 없거든요. เพราะมนุษย์ไม่มีทางที่จะสร้างให้ขึ้นไปถึงฟ้าชั้นที่ 3 ได้ 그 강림하셔가지고 และพระองค์ทรงเสด็จลงมา 하신 일이 뭐냐? และสิ่งที่พระองค์ทรงทำคืออะไร 혼잡하게 하셨고 ทรงทำให้ยุ่งเหยิงครับ 그 일을 그치게 และ 하셨고 ให้การงานเหล่านั้นหยุดลง 결국은 흩으셨어요. และทรงทำให้กระจัดกระจายครับ 그래서 바벨에 대한 결론은 뭐냐? เพราะฉะนั้นบทสรุปของวันนี้ครับบาเบลครับบาเบลคืออะไร 인간이 바벨탑을 쌓는 데 것을 두고 혼잡하다 바벨의 뜻이 혼잡이에요. ความหมายของบาเบลคือความสับสนวุ่นวายนะครับ
그러니까 인간이요 하나님 없이 바벨탑을 쌓는 것은 นั่นหมายความว่าการที่มนุษย์สร้างหอบาเบลโดยที่ปราศจากพระเจ้า 성공하는 것처럼 보이지만 มันดูเหมือนเป็นความสำเร็จนะครับ 결국은 혼잡해지는 거예요. แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะเกิดความสับสนและวุ่นวาย 여러분 우리 한국 속담에요. ทุกท่านครับในคำสำนวนเกาหลีเนี่ย 쌀을 10가마 가진 사람은 10가지 걱정이 있고 บอกแบบนี้ครับว่า คนที่มีข้าว10กระสอบ100กระสอบเขาก็จะกังวล100เรื่อง 10가지 이 쌀을 가진 사람은 10가지 걱정이 있다 그랬어요. แล้วกลับกันคนที่มีข้าว10,000กระสอบเขาก็จะเป็นกังวล10,000เรื่อง 여러분 내 이름을 가지고 내 이름으로만 사는 사람은 내가 책임져야 돼요. ทุกท่านครับคนที่ใช้ชื่อตัวเองและดำเนินชีวิตโดยรับผิดชอบในชื่อตัวเองนั้นเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับ 근데 그리스도의 이름과 함께 사는 사람은 그리스도가 책임져 แต่ 주시는 คนที่ดำ 거예요. เนินชีวิตในพระนามของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่รับผิดชอบชีวิตเราครับ 우리는 높이 올라갈수록 그 책임지는 게 부담스럽지만 สำหรับเราแล้วเมื่อเราอยู่สูงการรับผิดชอบมันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจ 그리스도 이름 안에서 높이 올라갈수록 감사한 แต่ 겁니다. กลับกันเมื่อเราสูงขึ้นในพระนามของพระเยซูคริสต์มันเป็นเรื่องน่าขอบพระคุณครับ 그래서 이 바벨이 주는 세 가지 상징이 있어요. แล้วบาเบลนะครับมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง3สิ่งนี้ 첫 번째 상징이 뭐냐? อย่างแรกคืออะไร อย่าง 불신앙입니다. แรกคือความไม่เชื่อครับ 바벨탑을 쌓는 이유가 뭐냐? 결국은 불신앙이에요. เหตุผลที่สร้างหอบาเบลนะครับผลลัพธ์คือเพราะไม่เชื่อฟังครับ 하나님께서 เพ 더 ราะความ 이상 ไม่เชื่อครับ 홍수를 내리지 않겠다고 พ 하셨는데 ระเจ้าบอกชัดเจนว่าพระเจ้าจะไม่ให้น้ำท่วมโลกอีก 그 사실에 불신앙해서 바벨탑을 쌓은 거예요. แต่เพราะไม่เชื่อในความจริงนี้เขาจึงอยู่ในความไม่เชื่อครับ 여러분 그 불신앙 안에 뭐가 숨겨져 ใน 있느냐? ความไม่เชื่อนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ 반드시 두 가지가 มีสอง 숨겨져 สิ่ง 있어요. นี้ซ่อนอยู่ครับ 두려움이 숨겨져 ความ 있습니다. หวาดกลัวครับ 그리고 교만이 숨겨져 있어요. และมีความหยิ่งยโสครับ 여러분 지금 불신앙 상태에 있다, 불순종 상태에 있다. 그 사람은 지금 두려운 겁니다. ทุกท่านครับเมื่อใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในความไม่เชื่อหรืออยู่ในการไม่เชื่อฟังนะครับสภาพของเขาคือความกลัวครับ 저는 그 어떤 사람을 만나도 자신 있게 얘기할 수 있는 게 있어요. มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สามารถที่จะพูดได้อย่างชัดเจนและหนักแน่นไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม 하나님을 알지 못하고 하나님을 불신하고 있는 상태가 어떤 상태냐? สภาพที่ไม่รู้จักพระเจ้าและไม่เชื่อพระเจ้าเป็นสภาพแบบไหน 그 속은 두려워하고 있는 상태예요. ภายในใจเต็มไปด้วยความกลัวครับ 그 속은 แล้วภายในของเขา 사실 아무것도 아닌데 교만하고 있는 เอา 상태예요. เข้าจริงๆ ไม่มีอะไรเลย แต่อยู่ในสภาพที่หยิ่งยโสครับ 그 바벨탑을 통해서 저와 여러분들이 깨달아야 될 내용입니다. นี่คือเนื้อหาที่เราจะไปที่จะต้องตระหนักโดยผ่านหอบาเบล 우리가 사람들을 만나면 겸손해야 เว 되겠지만 ลาเราเจอผู้คนเราต้องถ่อมครับใช่ครับ 분명히 그들을 이해할 수 있어야 돼요. แต่เราต้องเข้าใจพวกเขาด้วย 불신자들은 반드시 두려워하고 있고 교만 속에 있다는 사실을. ความจริงที่ว่าผู้ไม่เชื่อนั้นอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวและความหยิ่งยโส 그래서 그리스도가 필요한 นั่ 거예요. นเป็นเหตุผลที่จำเป็นในพระคริสต์ครับ 둘째는요. อย่างที่สองครับ 자력 구원의 상징입니다. บาเบลนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความรอดด้วยกำลังของตัวเองครับ 바벨탑을 쌓는다는 건 다시 말하면 종교예요. ทุกท่านครับการสร้างหอบาเบลพูดเป็นอีกคำหนึ่งมันคือศาสนานะครับ 여러분 종교는 착하고 선한 ศา 겁니다. สนาเป็นสิ่งที่ดีครับทุกท่าน 모든 나라가 종교의 배경이 있기 때문에 그나마 지금 착한 ประ 거예요. เทศในโลกใบนี้ยังคงดีอยู่ยังคงมีทุกวันนี้อยู่ก็เพราะมีศาสนา 우리의 악함을 우리가 아는데 ความชั่วเรารู้ถูกไหมครับ 그걸 종교가 도와주지 않으면 더 악할 수밖에 없는 거지요. ถ้าไม่มีศาสนามาคอยค้ำจุนไว้ก็จะชั่วกว่านี้แน่นอนครับ 종교는 좋은 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นศาสนาเป็นสิ่งที่ดี 율법 좋은 ธรรม 거예요. บัญญัติเป็นสิ่งที่ดีครับ 그러나 그 종교와 율법으로는 절대 우리 인간을 구원할 수 없어요. แต่โดยผ่านศาสนาและธรรมบัญญัตินั้นไม่สามารถให้มนุษย์ได้รับความรอดได้ครับ 그래서 종교는 바벨탑에 불과한 거고 율법은 바벨탑에 불과한 เพ 거예요. ราะฉะนั้นศาสนาและธรรมบัญญัติเป็นเพียงแค่หอบาเบลเท่านั้น 우리는 빨리 종교에서 복음으로 옮겨야 เรา 되고 ต้องรีบย้ายจากศาสนามาสู่ข่าวประเสริฐครับทุกท่าน 우리는 그 율법을 통해서 그리스도의 복음이 발견돼야 됩니다. และโดยผ่านธรรมบัญญัติเราต้องค้นพบข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จริงๆครับทุกท่าน 그다음에 보이지 않게요. 사람들이 좋아하는 것이 있습니다. 우리라는 거예요, 우리. แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่มนุษย์ทุกคนชอบคือคำว่าพวกเราครับ 여러분 그리스도 없는 우리, 하나님 없는 우리는 존재할 수 ทุก 없어요. ท่านครับพวกเราที่ปราศจากพระคริสต์พวกเราที่ปราศจากพระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ
세상은 우리가 하나 되지는 겁니다. โลกใบนี้บอกว่าให้พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 세상은 우리가 함께 가자는 โล 거예요. กบอกว่าให้พวกเราไปด้วยกัน 그것보다 더 좋은 명분, 그것보다 더 좋은 뜻이 없어요. ไม่มีเหตุผลหรือแรงจูงใจที่ดีไปกว่านี้แล้วครับ 결국은 그 우리는 안 되게 돼 있는 แต่ 우리입니다. ผลลัพธ์ของคำว่าพวกเราท้ายที่สุดคือพินาศครับ 그리고 마지막으로는요. แล้วอย่างสุดท้ายครับ 바벨이 주는 게 불신앙의 상징이요 자력 구원의 상징이라면 마지막은 뭐냐? บาเบลเป็นสัญลักษณ์ของการไม่เชื่อฟัง และเป็นสัญลักษณ์ของความรอดด้วยกำลังของตัวเองและอย่างที่สามครับ 가장 중요한 심판이에요. คือสัญลักษณ์ของการพิพากษาครับที่ 여러분 สำคัญที่สุด 반드시 심판이 있다는 사실입니다. ทุกท่านครับความจริงคือการพิพากษามีอยู่แน่นอน 많은 사람들이 심판에 관계없이 살아요. คนบนโลกใบนี้ดำเนินผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ดำเนินชีวิตโดยไม่เกี่ยวข้องกับการพิพากษาครับ 많은 사람들이 심판을 쉽게 아주 가볍게 และ 여깁니다. ผู้คนมากมายก็คิดง่ายๆครับในเรื่องของการพิพากษา 마치 천년 만년을 살 것처럼 100년밖에 못 사는 인생 속에 ดำเนิน 심판을 너무 쉽게 여기는 거야. ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แค่เต็มที่ก็100 กว่าปี แต่ดำเนินชีวิตเหมือนตัวเองจะมีอายุ1,000 ปีหมื่นปี 여러분 중요한 사실은 심판은 반드시 있다는 사실이에요. ทุกท่านครับสิ่งที่สำคัญคือการพิพากษามันมีแน่นอนครับ 근데 그 심판이요. แต่การพิพากษานั้น 우리가 살아가는 중간에 있는 심판이 있고 มันจะมีการพิพากษาระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ 마지막 때 우리가 죽을 때 받는 심판이 있어요. และมีการพิพากษาที่เราจะได้รับตอนครั้งสุดท้ายครับ 여러분 우리가 중간에 받는 심판은요. ทุกท่านครับการพิพากษาที่เราได้รับระหว่างนั้น 우리가 사는 มัน 거예요. คือการที่เรามีชีวิตครับ 심판인 것 같지만 그게 그 심판을 받는 그게 바로 사는 อาจ 길이에요. จะดูเหมือนเป็นการพิพากษาแต่นั่นคือวิธีการที่เราจะมีชีวิตต่อครับ 하나님은 พระเจ้านะครับ 모든 사람이 구원에 이르는 것을 원하고 계세요. พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดครับ 그래서 심판이 목적이 เพ 아니에요. ราะฉะนั้นเป้าหมายของพระเจ้าไม่ใช่การพิพากษา 구원이 목적이신 거예요. ความเป้าหมายของพระองค์คือความรอดครับ 그래서 반드시 심판이 있다는 거예요. เพราะฉะนั้นการพิพากษามันมีแน่นอนครับทุกท่าน 중간에 있는 심판, 우리가 육신을 갖고 있을 때 받는 심판은 우리를 살리시는 거예요. การพิพากษาที่อยู่ระหว่างการดำเนินชีวิตของเรานั้นมันคือการกอบกู้เราครับ 더 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 마지막 심판입니다. การพิพากษาครั้งสุดท้าย 마지막 심판은요. การพิพากษาครั้งสุดท้ายนะครับ 결국은 심판으로 끝나는 거예요. ท้ายที่สุดแล้วมันจะจบลงด้วยการพิพากษา 근데 여기서 더 중요한 게 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 하나님은 그 마지막 심판까지도 แม้กระทั่งการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระองค์นั้น 심판을 위한 심판이 아니라 ไม่ใช่เพื่อการพิพากษาครับ 영광 받을 자를 위한 แต่ 심판이에요. เป็นการพิพากษาเพื่อผู้ที่จะได้รับเกียรติของพระเจ้าครับ 영광 받을 자에게 증거가 되기 위해서 심판하시는 거예요. เพื่อที่จะให้มันเป็นหลักฐานของผู้ที่ได้รับเกียรติของพระเจ้าครับ 계속 심판이 영광과 심판이 있다고 말씀하셨는데 พระเจ้าบอกชัดเจนว่ามีทั้งพระสิริและมีทั้งการพิพากษา 마지막 때에 심판이 없으면 แล้วลองคิดดูครับว่าถ้าในวาระสุดท้ายไม่มีการพิพากษาของพระเจ้า 영광에 대한 가치, 영광에 대한 증거가 없지 않습니까? ก็จะไม่มีคุณค่าและไม่มีผลหลักฐานของเกียรติด้วยเช่นกัน 하나님은 마지막까지도 จนถึงท้ายที่สุดนะครับสำหรับพระเจ้าเอง 우리를 최종적으로 심판하는 것이 목적이 เป้า 아니라 หมายของพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่การพิพากษาให้มนุษย์พินาศ 모든 방향을 영광 바칠 자로 마치기를 원하시는 แต่ 거예요. ทิศทางทั้งหมดของพระเจ้าอยู่ที่พระสิริของพระเจ้าครับ 저와 여러분들은 그래서 과거의 역사를 충분히 이해하셔야 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจประวัติศาสตร์ 그 역사를 토대로 오늘을 살아가는 거예요. เพราะโดยผ่านประวัติศาสตร์นั้นเราดำเนินชีวิตในวันนี้ 그리고 미래를 바라보는 거예요. และมองไปสู่อนาคต 시간 관계상 여기까지만 말씀을 드리고 나머지는 오후 시간에 다시 더 연장해서 เนื่องจาก 말씀드리겠습니다. เวลาไม่พอเมสเซจวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อในรอบ2นะครับ 지금 이 시간 เวลานี้นะครับ 우리 성찬식을 하도록 하겠습니다. ขอให้จะดำเนินพิธีศีลมหาสนิทนะครับ 준비해 주시기 바랍니다. ขอเตรียมด้วยนะครับ 이 모든 것이 은혜로부터 시작해서 은혜인 줄 พระ 믿습니다. องค์เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นโดยผ่านพระคุณและด้วยพระคุณของพระองค์ 이 시간 성찬식에 참여했지만
분병하고 분전하지 못한 분들도 ใน 계십니다. เวลานี้มีผู้คนมากมายที่เข้าร่วมและไม่ได้เข้าร่วมในพิธีสีมหาสนิทนี้ 이분들이 오늘을 바라보면서 ขอให้พวกเขาจะระลึกถึงวันนี้ 다음에 있을 성찬식을 기대하는 믿음을 허락하여 และมี 주옵소서. ความเชื่อที่จะคาดหวังในพิธีสีมหาสนิทในครั้งต่อไป 비록 우리가 시간을 정해놓고 드린 이 성찬식이지만 ถึงแม้ว่าพิธีสีมหาสนิทนี้จะอยู่ในเวลาที่เราเลือกเอาไว้ 우리의 삶이 날마다의 성찬식의 삶이 되게 하여 แต่ขอ 주옵소서. ให้การดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นจะอยู่ในพิธีสีมหาสนิทในทุกๆวัน 그래서 날마다의 우리의 삶이 하나님께 영광을 드리는 삶이 되게 하여 และขอให้ 주옵소서. ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ 감사를 드리며 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 ขอบพระ 기도드립니다. คุณและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.